รอันประเสริฐและคำสาปอันเป็นนิรันดร์ของมนุษย์สิ่งนั้นคือความคิดครับในเอพิโซดนี้ผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากหนังสือ Think Again ครับคิดแล้วคิดอีกหากคุณไม่เท่าทันสิ่งนี้คุณจะกลายเป็นทาสแต่ถ้าคุณเท่าทันสิ่งนี้คุณจะกลายเป็นผู้ควบคุมชีวิตตัวเองนี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่เป็นแนวทางของจิตวิทยาการคิดของคุณอดัมแกรนต์มนุษย์มีอคติแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งมนุษย์ก็มีเหตุผลคำถามก็คือสัดอัตราส่วนในความคิดของเราอะไรมีมากกว่ากันหากคนคนหนึ่งใช้อคติหรือความเชื่อที่ไร้ความรู้ในการนำทางสุดท้ายความคิดนั้นจะกลายเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเรามีกรอบความคิดของการมีเหตุผลคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ตามฉบับหนังสือ Think Again นะครับคุณจะมองเห็นโอกาสหลายอย่างมากคุณจะมองเห็นภาพที่คนอื่นมองไม่เห็นนี่คือความมหัศจรรย์ของการคิดแบบ Think Again ครับฉะนั้นในเอพิโซดนะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงหนังสือจิตวิทยาการคิดที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งในโลกนี้กับ Think Again ครับตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในช่วง2 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ทำหนังสือ Think Again นะครับเป็นฉบับพอดแคสต์ที่ผมทำตั้งแต่เปิดช่องแรกๆเลยแต่ในตอนนี้ครับผมได้มีโอกาสกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะนำบทเรียนมาให้คุณผู้ฟังได้ร่วมกันตกผลึกอีกครั้งหนึ่งผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันมหัศจรรย์และก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเจ็บปวดคือความคิดครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและมันทำให้เราสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นผู้กุมอำนาจในโลกนี้แต่ในขณะเดียวกันการคิดที่มันถูกบิดเบือนและเต็มไปด้วยอคติมันจะกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูครับเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลหลายครั้งคุณจะตัดสินใจพลาดแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณฟังแต่เหตุผลแล้วไม่สนใจสัญชาตญาณของตัวเองคุณก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกันผ่านหนังสือ Think Again หนังสือเล่มนี้มาจากคุณอดัมแกรนต์ครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อของผู้ชายท่านนี้เป็นผู้เขียนหนังสือ Give and Take กับ The Original นั่นเองหนังสือเล่มนี้มีชื่อภาษาไทยว่าคิดแล้วคิดอีกครับทำไมที่มาที่ไปของชื่อนี้คืออะไรก็คือไม่ว่าความคิดที่คุณมีหรือความรู้ที่คุณมีมันจะยอดเยี่ยมขนาดไหนแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายครั้งคุณจะเพิ่งมารู้ตัวว่าสิ่งที่คุณเคยเชื่อสิ่งที่คุณเคยรู้มันผิดหรือมันมีรูปแบบความแตกต่างที่มันไม่เหมือนเดิมนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายตำรานะครับรวมถึงตัวผมเองจะย้ำบ่อยๆว่าไม่ว่าคุณจะเรียนรู้หรืออ่านหนังสือมาเยอะขนาดไหนอย่ายึดติดกับตำราเพราะตำรามันก็มีโอกาสที่จะผิดได้สิ่งที่ผมพูดในวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อ 100% เพราะมันก็อาจจะผิดได้เหมือนกันครับผมจะแบ่งหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็น2เฟสนะครับคิดแบบ yourself คิดกับตัวเองกับคิดกับผู้อื่นผมว่าส่วนที่2มีความน่าสนใจก็คือไม่ว่าคุณจะไปเจรจาอะไรกับใครก็ตามความรู้ในหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณชนะการเจรจานั้นและวิธีการเจรจาเพื่อที่จะชนะมันจะบอกว่ามันง่ายแต่หลายครั้งมันเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาเลยครับเรารู้แต่เราลืมนั่นเองผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1ก่อน how to think for yourself คิดอย่างไรให้คุณประสบความสำเร็จคิดอย่างไรให้คุณเป็นคนที่มีกรอบความคิดที่ยอดเยี่ยมผมจะเริ่มที่ข้อแรกนะครับเป็นส่วนแรกที่สำคัญมาก be the science ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณอดัมแกรนต์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับในชีวิตของเรานะครับเราจะเป็นอยู่3คนเวลาเรารู้อะไรก็ตาม1คือนักเทศคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้คนที่เป็นนักเทศจะเป็นคนที่ชอบสอนหรือชอบพูดในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่ได้รู้จริงแล้วก็เทศนาอยู่อย่างนั้นหลายครั้งคุณจะเจอคนแบบนี้หรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองต่อไปคือคนประเภทที่2ครับอัยการอัยการในชีวิตจริงก็มีหน้าที่ตัดสินใช่ไหมครับว่าคนนี้มีความผิดคนนี้จะต้องได้รับโทษเท่าไหร่คนที่มีความคิดแบบอัยการมักจะตัดสินว่าสิ่งที่คนอื่นเชื่อหรือสิ่งที่คนอื่นคิดมันผิดโดยเฉพาะเมื่อสิ่งที่คนอื่นเชื่อมันไม่ถูกกับความคิดของตัวเองหรือมันขัดแย้งซึ่งกันและกันใครก็ตามที่มักจะไปต่อต้านความเชื่อของคนอื่นจะเปรียบเสมือนอัยการครับกับนักคิดประเภทที่3คือนักการเมืองอันนี้แหละครับน่าสนใจมากเขาบอกว่าคนที่มีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วพยายามหาพวกพยายามหาคนที่มีความคิดคล้ายๆกันเข้ามาในชีวิตเยอะๆคนประเภทนี้จะเปรียบเสมือนนักการเมืองคนที่มีนักการเมืองจะเปรียบเสมือน confirmation bias ครับคุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์ที่ว่าคุณเชื่ออะไรสักอย่างแล้วใครก็ตามที่เชื่อไม่เหมือนคุณ
คุณไม่สนใจคุณเอาออกไปจากชีวิตเลยคุณจะสนใจแค่คนที่เชื่อเหมือนคุณเท่านั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะอยู่ในโลกของตัวเองเพียงอย่างเดียวครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในทุกวันนี้อัลกอริทึมจะคัดเลือกเนื้อหาที่คุณสนใจมาเท่านั้นใครที่คิดเหมือนคุณใครที่มีอุดมการณ์เหมือนกับคุณเขาอัลกอริทึมก็จะแสดงให้คุณเห็นบ่อยๆสิ่งนี้แหละครับมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เมื่อมันเกิดในบริบทสังคมที่มันใหญ่ขึ้นมันกลับกลายเป็นว่าคนยิ่งยึดมั่นในความเชื่อนั้นโดยที่ไม่ไต่ตองให้ดียกตัวอย่างการเหยียดสีผิวผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่ฟังผมอยู่ไม่เห็นด้วยกับการเหยียดสีผิวแต่ถ้าถามว่าในโลกนี้โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกเขาเหยียดสีผิวกันหนักไหมครับหนักมากเลยแล้วในฐานะที่เราเป็นคนเอเชียพอเรามองไปเราจะรู้สึกว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเลยคุณไปตัดสินคนเพียงแค่สีผิวเนี่ยนะมันเป็นไปได้เหรอแต่มันเป็นแบบนั้นครับเพราะนี่ครับมีนักการเมืองอยู่ในโลกนี้นั่นเองไม่ใช่นักการเมืองจริงๆนะครับแต่เป็นคนที่มีความคิดแบบนักการเมืองทั้ง3ประเภทนี้ครับจะทำให้ความคิดของคนคนหนึ่งยึดติดและเป็นความคิดที่ไม่มีประสิทธิภาพพูดง่ายๆคือหากคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเป็นนักเทศเป็นอัยการหรือเป็นนักการเมืองมันจะมีแนวโน้มที่ว่าคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรในชีวิตเลยคุณจะกลายเป็นคนที่อยู่แต่ในกะลาซึ่งมันน่าเจ็บปวดครับวิธีแก้จะมีเพียงอย่างเดียวครับสำหรับหนังสือ Think Again ก็คือคิดแบบนักวิทยาศาสตร์คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าใน1วันสมองของเราใช้พลังงานไปถึง 20% ครับจากพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายใช้ถึงแม้ว่าสมองของเราครับจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 2% ของน้ำหนักตัวก็ตามยกตัวอย่างนะครับเวลาผมจะต้องนำบทเรียนหรือข้อสรุปมาถ่ายทอดในช่อง The Library บทเรียนเหล่านั้นครับผมจะต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็ต้องคัดกรองเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านซึ่งงานเหล่านี้ครับใช้พลังงานสมองเยอะมากจริงๆการบำรุงหรือดูแลรักษาสมองจึงเป็นกิจวัตรที่ผมจะต้องทำในทุกๆวันและตัวเลือกที่ผมใช้ก็คือโอเมก้า3ครับโอเมก้า3ครับมีความสามารถในการบำรุงรักษาสมองของเราและที่สำคัญก็คือร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับต้องรับออกมาจากแหล่งอาหารภายนอกเท่านั้นดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Clarity ครับซึ่งแบรนด์นี้อยู่คู่ช่องเรามานานแสนนาน Clarity ครับเป็นแบรนด์น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมครับซึ่งเขาคิดค้นสูตรจากปลาทะเลน้ำลึกในประเทศนอร์เวย์ปราศจากสารปนเปื้อนและที่สำคัญซอฟต์เจลของเขานะครับรับประทานง่ายมากแทบไม่มีกลิ่นเลยซึ่งเราต่างเป็นนักเรียนรู้ตัวผมก็ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองเหมือนกับทุกท่านและตัวผมครับมีแบรนด์ Clarity ที่คอยดูแลสมองผมในทุกๆวันนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแบรนด์ Clarity จึงเหมาะสมและควรค่าในการเป็นส่วนหนึ่งกับเส้นทางของพวกเราหากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.clarity.asia/librarybrain ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับดูแลสมองกันด้วยนะครับเพราะผมเองก็ใช้แบรนด์ Clarity ในทุกวันเหมือนกันคิดยังไงคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ตรงนี้ผมจะอธิบายนะครับสำหรับการทำงานของนักวิทยาศาสตร์นะครับตามขั้นตอนเลยก็จะมีตั้งสมมติฐานทำการทดลองสรุปผลถ้ามันผิดพลาดก็ทำใหม่ลองใหม่บางทีสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้มันอาจจะผิดก็ได้โอเคแก้อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ครับคุณอดัม แกรนท์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับสิ่งที่คุณเชื่อไม่ว่าคุณจะยึดมั่นกับมันขนาดไหนแต่ได้โปรดอย่ายึดติดเพราะเมื่อเวลาผ่านไปตำราที่คุณเคยอ่านวิชาที่คุณเคยเรียนมันจะล้าหลังและมันอาจจะไปจนถึงขั้นที่ว่าคุณไม่สามารถเอาชุดความรู้เดิมมาใช้กับสถานการณ์ใหม่ได้ฉะนั้นจงมีความคิดแบบนักวิทยาศาสตร์เวลาสงสัยหรือเวลาคิดอะไรสักอย่างทบทวนครับพยายามตั้งคำถามผมว่าตรงนี้แหละครับคือคีย์ที่สำคัญอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่เชื่อไม่ใช่ว่ามันไม่ดีครับแต่ลองตั้งคำถามก่อนอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่าคุณเห็นคนส่วนใหญ่เขาเชื่อแบบนั้นคุณเห็นคนส่วนใหญ่เขาทำแบบนั้นซึ่งมันอันตรายมากลองตั้งคำถามดูก่อนผมจะยกตัวอย่างสมมุติผมอยู่ในศตวรรษที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันว่าโลกแบนนะครับซึ่งมันมีจริงๆสมมุติผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมมีความคิดแบบนักวิทยาศาสตร์และผมก็ไม่รู้ว่าทำไมโลกแบนผมไม่เห็นหลักฐานอะไรด้วยซ้ำผมไม่เคยเห็นรูปของโลกจริงๆเลยผมอาจจะตั้งคำถามทำไมทุกท่านถึงคิดว่าโลกแบนเหรอครับเพราะพอผมขึ้นไปอยู่บนยอดดอยสูงๆผมรู้สึกว่าโลกมันมีความกลมแล้วก็เห็นชั้นบรรยากาศบ้างในบางครั้งแล้วเราจะสรุปได้อย่างไรว่าโลกแบนเราพอจะมีหลักฐานมาสนับสนุนความคิดเห็นนี้หรือไม่ทีนี้พอเริ่มมาระดมความคิดกันก็อาจจะสรุปได้ว่า
เราไม่มีหลักฐานเลยว่าโลกใบนี้มันแบนฉะนั้นมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องมาทบทวนกันใหม่แล้วว่าจริงๆแล้วโลกของเรามันแบนจริงๆหรือไม่นี่แหละครับคือรูปแบบของการคิดแบบวิทยาศาสตร์ซึ่งมันจะซับซ้อนแต่มันจะทำให้เราไม่ปักใจเชื่อชุดความรู้ใดความรู้หนึ่งนั่นเองผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นคีย์ที่สำคัญมากโดยเฉพาะในตอนที่เรายังอยู่ในช่วงวัยเรียนใช่ไหมครับช่วงประถมช่วงมัธยมเราจะไม่ค่อยถูกฝึกให้ตั้งคำถามซึ่งจริงๆมันอันตรายมากนะครับคุณผู้ฟังยังจำช่วงวัยเรียนที่คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมโรงเรียนจะต้องให้ทำแบบนี้ถ้าเป็นตัวผมเองก็คือทำไมต้องใส่ถุงเท้ายาวสำหรับผู้ชายนะครับทำไมต้องตัดผมเกลียนทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนซึ่งผมไม่ได้ต่อต้านการใส่ชุดนักเรียนนะครับแต่ผมพยายามตั้งคำถามว่าถ้าเราใส่ชุดนักเรียนแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นชุดลำลองมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรผมก็อาจจะคิดแบบนี้แต่มันจะมีหลายอย่างมากที่เราพยายามตั้งคำถามวิชานี้ที่ผมเรียนผมรู้ว่าผมไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงแน่ๆแล้วทำไมผมต้องถูกขยันขยอให้ทำเกรดให้ดีด้วยหรือบางทีเกรดเฉลี่ยที่ผมต้องทำให้มันดีๆผมอาจจะไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตจริงได้เลยแล้วผมจะยังต้องตั้งใจเรียนอยู่หรือเปล่าเห็นไหมครับผมไม่รู้คำตอบเลยว่าสิ่งที่ผมถามมันจะมีคำตอบแบบไหนแต่พอผมตั้งคำถามผมเริ่มสนใจโอกาสหรือความเป็นไปได้อื่นๆมากขึ้นนั่นเองโอ้ผมว่าข้อนี้มหัศจรรย์มากคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ครับต่อไปเป็นข้อที่2 find opposite information be aware confirmation bias ระวังอคติยืนยันครับข้อนี้ผมว่ามันเป็นอคติที่อยู่คู่มนุษย์มานานมากคำว่าอคติยืนยันครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่ามนุษย์ทุกคน 100% นะครับเจอสิ่งนี้ครับ confirmation bias ผมจะอธิบายให้ง่ายที่สุดว่า confirmation bias คืออะไรสมมุติผมเชื่อว่าวันนี้โลกจะแตกพอผมเห็นเหตุการณ์อะไรที่มันดูคลับคล้ายคลับคลาวเหมือนจะทำให้โลกปั่นป่วนผมก็จะสันนิษฐานเลยว่าเนี่ยเป็นเพราะโลกจะแตกเหตุการณ์แบบนี้มันเลยจะเกิดขึ้นทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวโยงกันเลยก็ได้อันนี้ในบริบทของการที่โลกดับสลายนะครับแต่ในชีวิตจริงมันมีหลายครั้งที่เราใช้อคติยืนยันมาสนับสนุนความคิดเห็นของตัวเองทั้งที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังก็คือผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนจีนครับคนจีนต้องยอมรับว่าประเทศไทยนะครับมีมุมมองต่อคนจีนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเสียงดังเขามาลงทุนบ้านเราแล้วก็ปล่อยให้เราเนี่ยเสียโอกาสซึ่งมันก็อาจจะมีความจริงส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือมันทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าคนจีนเป็นคนไม่ดีตามไปด้วยซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นอันตรายอะไรที่อันตรายมากแล้วตอนนั้นผมก็มีโอกาสไปคุยกับเขาครับคุยทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนจีนที่คุณเห็นว่าเขาเสียงดังโวกเวกโวยวายมันเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเพราะคนจีนที่เขามีมารยาทจริงๆก็มีแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้เสียงดังคุณเลยไม่ได้สังเกตเขาเท่านั้นเองผมก็เลยมาคิดต่อสิ่งที่เขาพูดมันจริงมากเลยหรือว่าเป็นเพราะเราเอาแต่สังเกตสิ่งที่มันสนับสนุนมุมมองของเราเราเลยมองว่าอ๋อเขาจะต้องเป็นแบบนั้นคนชาตินี้จะต้องเป็นแบบนี้คนถิ่นนี้จะต้องมีนิสัยแบบนี้นี่แหละครับวิธีแก้ที่ผมได้เจอก็คือพยายามหาข้อมูลเยอะๆครับหรือถ้าเป็นข้อมูลที่มันตรงข้ามหรือขัดแย้งกับความเชื่อของคุณได้ก็ยิ่งดีเพราะมันจะทำให้ตัวเราครับไม่ยึดติดกับชุดความรู้เดิมๆมากจนเกินไปและถ้าคุณพยายามไม่ยึดติดกับชุดความรู้เดิมคุณจะเห็นโอกาสมากขึ้นคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อถ้ามันไม่มีมูลเหตุที่สมเหตุสมผลมากพอตรงนี้จริงๆผมได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากฝั่งหนังสือของคุณอดัมแกรนต์นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีอยู่ลัทธิหนึ่งชื่อลัทธิคูคลักส์แคนครับซึ่งเป็นลัทธิที่เกลียดคนดำเกลียดคนผิวสีเป็นลัทธิที่เชิดชูคนผิวขาวแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคนในลัทธินี้ครับมีโอกาสได้ไปดูคนผิวดำนะครับเล่นดนตรีคือต้องบอกก่อนว่าคำว่าผิวดำถือว่าเป็นคำสุภาพนะครับแต่คำว่าผิวสีจะดูเหมือนสุภาพน้อยกว่าเขาเลยพยายามใช้คำว่าผิวดำเขาเห็นคนผิวดำเล่นดนตรีอยู่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเล่นดนตรีเก่งจังคนที่อยู่ในลัทธิครูคักสแคนครับคนผิวขาวคนนี้ก็ไปคุยกับคนผิวดำเลยว่าคุณเล่นเก่งจังเลยแต่เสียดายคุณเป็นคนผิวดำผมเลยไม่ค่อยไว้ใจคุณเท่าไหร่นักดนตรีที่เป็นคนผิวดำคนนั้นก็ถามอะไรทำให้คุณคิดว่าคนผิวดำเป็นคนไม่ดีคนผิวขาวเขาก็ตอบกลับมาก็คุณเขาบอกว่าคนผิวดำมีมันสมองน้อยกว่าแล้วก็มีโอกาสก่ออาชญากรรมน้อยกว่า
แต่สิ่งที่คนผิวดำคนนี้ถามตอบผมว่าเป็นการปิดเกมเลยเขาถามคนผิวขาวแบบนี้ถ้าหากคุณมองว่าคนผิวดำมีโอกาสก่ออาชญากรรมเยอะกว่าไหนคุณลองพูดชื่อฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นคนผิวดำมาให้ผมหน่อยคนผิวขาวตอบไม่ได้ครับแล้วคนผิวดำเขาก็ตอบกลับใหม่แต่ถ้าให้ผมอธิบายว่ามีฆาตกรผิวขาวคนไหนบ้างที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องผมพูดได้ยาวเหยียดเลยนะเนี่ยแหละครับเขาเริ่มเปลี่ยนความคิดเลยแล้วคนผิวขาวคนนี้ที่อยู่ในลัทธิคูคลักส์แคนก็ออกจากลัทธิเลยครับเพราะได้ชุดข้อมูลใหม่แล้วก็เปิดรับข้อมูลนั่นเองสิ่งนี้เลยครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพยายามหาข้อมูลที่มันขัดแย้งกับคุณหากในที่ประชุมทุกคนเห็นด้วยกับคุณหมดเลยอันตรายครับสิ่งนี้เองในทุกๆครั้งที่ผมประชุมผมก็จะพยายามเตือนว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดไปเสียทั้งหมดพยายามขัดแย้งผมบ้างเพียงแค่ว่าขัดแย้งกันอย่างมีศิลปะขัดแย้งกันด้วยเหตุผลเท่านั้นเองนี่คือบทเรียนข้อที่2ครับต่อไปข้อที่3 be aware Dunning-Kruger effect ระวัง Dunning-Kruger effect ครับผมว่าข้อนี้น่าสนใจมากอาจจะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดในหนังสือเล่มนี้ Dunning-Kruger effect คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อน Dunning-Kruger effect ครับคือเขาเรียกว่าเป็นผลงานวิจัยหรือเป็นแนวทางจิตวิทยาที่อธิบายว่าทำไมคนฉลาดมักจะคิดว่าตัวเองไม่ฉลาดแต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่มีความสามารถมักจะมีความมั่นใจสูงเกินกว่าศักยภาพของตัวเองที่จริงที่มาที่ไปของ Dunning-Kruger effect นะครับมาจากคุณเดวิด ดันนิงและก็คุณจัสติน ครูเกอร์ครับซึ่งทั้งสองเป็นนักจิตวิทยาแล้วได้ทำการวิเคราะห์ทำการวิจัยทำการประเมินผลว่าทุกๆครั้งเวลาที่คนคนหนึ่งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเขาจะมั่นใจมากเลยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคนคนเดิมนั่นแหละเรียนรู้อะไรสักอย่างหรือเรียนรู้สิ่งเดิมเพิ่มความมั่นใจของเขามันจะลดลงไปเรื่อยๆจนไปอยู่จุดที่เรียกว่าหุบเหวแห่งความโง่เขลาแต่สิ่งที่มันน่าเจ็บปวดก็คือคนที่เพิ่งเรียนรู้อะไรมาระยะแรกๆมักจะมั่นใจเกินเหตุแล้วก็เอาความมั่นใจนั่นแหละไปแสดงให้กับคนอื่นเห็นมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งนั้นมันทำให้เขากลายเป็นตัวตลกผมจะมีกราฟหนึ่งที่ถ้าคุณผู้ฟังเห็นจะเห็นภาพเลย Dunning-Kruger effect คนที่ขาดความสามารถมักจะมองความสามารถของตนสูงกว่าความเป็นจริงมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณมักจะเห็นคนที่เพิ่งเรียนรู้อะไรใหม่ๆร้อนวิชาอยากจะสอนคุณเหลือเกินอยากจะเอามาพูดเหลือเกินในขณะเดียวกันคุณจะเห็นว่าคนที่เขามีศักยภาพจริงๆเขามักจะสงสัยในตัวเองเขามักจะชอบตั้งคำถามเขามักจะถ่อมตัวเหลือเกินมักจะประเมินและตั้งคำถามถึงความสามารถของตนนี่คือเหตุผลครับคำถามก็คือและสมมติถ้าคุณผู้ฟังอยากจะหลุดออกจาก Dunning-Kruger effect ต้องทำอย่างไรในช่วงอะไรก็ตามนะครับในช่วงแรกๆของการเรียนรู้เก็บไว้ก่อนถ่อมตัวไว้ก่อนเพราะเชื่อเลยครับยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณไม่รู้ลองคิดภาพตอนที่เราเรียนตัวเลขนะครับ1+1ได้2โอ้โหคณิตศาสตร์ง่ายๆเรียนสมการแรกๆโอ้สมการแค่สลับเลขสลับไปสลับมาง่ายๆแต่พอเรียนไปสักพักเริ่มไม่มีตัวเลขเริ่มเป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้แล้วคุณก็จะเริ่มรู้เลยว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนั่นแหละครับพอคุณมีความรู้เพิ่มคุณจะเริ่มเห็นรายละเอียดที่มันแตกต่างกันมากขึ้นคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณรู้มันน้อยนิดเหลือเกินและนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือยิ่งอ่านหนังสือเยอะครับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าการันตีว่าตัวเองรู้อะไรจริงๆบ้างผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับแต่สำหรับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าไอ้ความรู้สึกนั่นแหละความรู้สึกที่คุณสงสัยในตัวเองเป็นเรื่องที่ดีเพียงแค่ว่าขอให้มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งกล้าที่จะเอาความผิดพลาดของตัวเองมาพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาบ้างและถ้ามันผิดสิ่งที่คุณทำแล้วมันจะทำให้คุณเป็นคนกล้าหาญก็คือเปิดรับความผิดพลาดแล้วก็มาทบทวนกันใหม่เท่านั้นเลยครับต่อไปจะเป็นเฟสที่2ครับตามที่ผมได้กล่าวเอาไว้ think for author หากคุณรู้สิ่งนี้ไม่ว่าคุณจะไปเจรจาอะไรกับใครคุณจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวผมจะเอางานโต้เวทีมาให้คุณผู้ฟังเห็นภาพด้วยนะครับข้อแรกของเฟสนี้ก็คือ practice persuasion listening ฝึกฝนการฟังเพื่อโน้มน้าวใจครับมันดูขัดแย้งกันใช่ไหมครับการฟังกับการโน้มน้าวใจมันเกี่ยวอะไรกันเขาบอกว่าเวลาคุณจะโต้วาทีหรือโต้เถียงกับใครอย่าเริ่มต้นด้วยการโต้เถียงหรือแสดงจุดยืนของคุณเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันไม่ได้ผลครับผมจะมีตัวอย่างหนึ่งจากงานโต้วาทีนะครับระหว่างคุณหริต นาฏราชันนักโต้วาทีชาวอินเดียซึ่งคุณหริต นาฏราชันครับมีโอกาสได้โต้เวทีกับคู่แข่งท่านหนึ่ง
เป็นการโต้วาทีเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทุนสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลครับแล้วการโต้วาทีนี้มันน่าสนใจมากในตอนแรกเริ่มนะครับคุณหฤทธิ์นาราชันครับอยู่ฝ่ายของการต่อต้านการให้ทุนสนับสนุนกับคู่แข่งของเขาคือคนที่สนับสนุนการให้ทุนการศึกษาโรงเรียนอนุบาลในระหว่างการโต้วาทีผมจะจำลองภาพให้ฟังสมมุติว่าคู่แข่งของคุณหฤทธิ์นะครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้คุณหฤทธิ์ ดิฉันรู้ว่าคุณจะมาขัดแย้งแนวความคิดที่จะสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลของฉันแต่ตามผลงานวิจัยแล้วก็ตามสถิติที่เกิดขึ้นหากเราสามารถทำให้คนแรกเริ่มหรือคนช่วงวัยแรกเกิดสามารถเข้าถึงความรู้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆประเทศจะพัฒนาระบบการศึกษานี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศพัฒนาขึ้นทั้งระบบคมนาคมประเทศนั้นจะมี GDP per capita มากขึ้น GDP ต่อหัวนั่นเองเพราะคนมีความรู้ครับ คู่แข่งของคุณหฤทธิ์นาราชันครับยัดข้อมูลมาเยอะมากและเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงในโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงแรกเริ่มครับผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้างานโต้เวทีเอนไปทางฝั่งคู่แข่งของคุณหฤทธิ์แต่สิ่งที่คุณหฤทธิ์ทำครับคุณหฤทธิ์ไม่ได้โต้เถียงคุณหฤทธิ์เขาบอกแบบนี้ก่อนงานวิจัยหรือสถิติที่คุณนำมาเสนอเป็นความรู้ใหม่ซึ่งมันทำให้ผมตื่นตาตื่นใจมากแต่ในขณะเดียวกันนะครับจริงอยู่ที่การให้ทุนการศึกษาโรงเรียนอนุบาลเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมนะครับในประเทศของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมการอาหารสาธารณสุขซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สำคัญพอๆกับการให้ทุนโรงเรียนสนับสนุนอนุบาลและงบประมาณเป็นสิ่งที่มีจำกัดนะครับดังนั้นแล้วมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าถ้าเราจะไม่เอนไปทางการให้ทุนสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลเพียงอย่างเดียวและที่สำคัญก็คือการให้ทุนสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เด็กๆทุกคนจะได้รับโอกาสที่เท่ากัน หรือคนที่ได้รับโอกาสจริงๆ คือกลุ่มนายทุนที่ได้รับเงินทุนจากรัฐบาล คุณผู้ฟังสังเกตเห็นอะไรนะครับ คุณหฤทธิ์นาถราชันนะครับเขาไม่ได้มีข้อมูลอะไรแน่นเลยครับ และเขาไม่สามารถมีข้อมูลแน่นเท่ากับคู่แข่งด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคู่แข่งของเขาคือ AI ครับ คือ AI ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกทั่วโลกครับแต่คุณหฤทธิ์นาราชันไม่ได้มีข้อมูลแต่วิธีการโต้วาทีของเขาทำให้ผลลัพธ์นะครับทำให้คนส่วนใหญ่เข้าข้างคุณหฤทธิ์นาราชันเราจะมาวิเคราะห์กันแบบนี้ครับในช่วงแรกเริ่มของการโต้วาทีครับคุณหฤทธิ์นาราชันเริ่มด้วยการบอกว่าไอเดียของคุณหรืองานวิจัยที่คุณเอามาเสนอมันทำให้ผมตื่นเต้นและเป็นความรู้ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนคุณหฤทธิ์ยอมรับก่อนครับ ยอมรับการสนับสนุนหรือรับฟังไอเดียของอีกฝ่ายก่อนและระหว่างนั้นคุณหฤทธิ์นาราชันก็อาจจะบอกข้อมูลระดับหนึ่งว่าประเทศเราจะต้องมีระบบแบบนั้นมีโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้แล้วก็จบด้วยการตั้งคำถามครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทุนการศึกษาทั้งหมดจะเข้าไปสู่เด็กอนุบาลทุกคนหรือจริงๆแล้วทุนการศึกษาที่รัฐบาลให้จะตกไปอยู่กับเหล่านายทุนพอมันจบด้วยการตั้งคำถามคนก็เลยได้คิดตาม แล้วสุดท้ายครับคุณหฤทธิ์เป็นผู้ชนะในการโต้วาทีถึงแม้จะมีข้อมูลน้อยกว่าต้องยอมรับว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีเหตุผลเพียงเดียวใช่ไหมครับบางครั้งเราก็ใช้ความรู้สึกมาร่วมในการตัดสินจริงๆก็แทบทุกครั้งครับเพราะเราเป็นมนุษย์นั่นเองฉะนั้นเริ่มด้วยการฟังและตั้งคำถามกับอีกฝ่ายสิ่งนี้แหละครับจะทำให้คุณชนะในทุกเวทีการเจรจาการโต้วาทีและเมื่อวันหนึ่งที่คุณไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำทักษะนี้ จำเป็นมากครับ มันกำหนดความสำเร็จและความล้มเหลวขององค์กรของคุณได้เลย นี่คือข้อที่1ฝึกฝนการฟังเพื่อโน้มน้าวใจ การฟังในที่นี้ก็คือฟังแล้วตั้งคำถาม แล้วค่อยร่วมกันหาคำตอบ คุณอาจจะผิดก็ได้ แต่ถ้าคุณยอมรับว่าคุณผิดก็เท่ากับว่าคุณสามารถทำให้อีกฝ่ายเปิดใจว่าคุณเป็นคนถ่อมตัว แล้วการเจรจานั้นจะเต็มไปด้วยเหตุและผลครับ ข้อที่2ถามคนอื่นว่าความคิดเห็นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร หากคุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังเชื่อในสิ่งที่มันดูไม่สมเหตุสมผล ในข้อนี้ครับ ask the person opinion how is accurate ผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายที่สุดทีมฟุตบอลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลซึ่งทั้งสองทีมนี้เขาก็เป็นคู่กัดกันมานาน แต่สิ่งหนึ่งหากเรามาลองสังเกตดูดีๆนะครับแฟนบอลฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเกลียดแฟนบอลฝั่งลิเวอร์พูลมากๆถึงแม้เขาจะไม่เคยรู้จักกันเลยก็ตามคุณผู้ฟังว่ามันสมเหตุสมผลไหมครับไม่ใช่ไหมครับเราจะเกลียดคนที่เราไม่รู้จักได้อย่างไรซึ่งคุณอดัมแกรนท์เขาก็สงสัยเรื่องนี้ครับเขาก็เลยพยายามทำการวิจัยว่าสมมติให้คนคนหนึ่งไปเจออุบัติเหตุแต่ใส่เสื้อทีมตรงข้ามกับคนที่อยู่บริเวณนั้นโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ
มันน้อยลงครับมันน้อยลงมากจริงๆแต่เมื่อใส่เสื้อทีมเดียวกันกับคนที่อยู่ในบริเวณนั้นโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือมันก็มากขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันดูขัดแย้งกับสิ่งมีชีวิตอย่างเราที่มีเหตุผลมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ความจริงเป็นแบบนี้ครับมนุษย์มีความรู้สึกการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มใครก็ตามที่เรามองแล้วว่าเอ้ยเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเราเราอาจจะรู้สึกไม่ชอบเขาและเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาทบทวนอคติตรงนี้ด้วยสิ่งที่คุณอดัมแกรนท์แนะนำก็คือหากคุณเจอใครก็ตามที่มีความเชื่อแบบแปลกประหลาดลองถามก่อนคุณได้ความเชื่อนี้มาอย่างไรสมมติว่าผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งเกลียดแฟนบอลฝั่งตรงข้ามของเขาสมมติเพื่อนของผมเชียร์ผีแดงแล้วเขาเกลียดคนที่เชียร์หงแดงนะครับผมอาจจะถามเขาแบบนี้ทำไมถึงไม่ชอบเขาล่ะเหตุผลที่คุณไม่ชอบเขามันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเพื่อนคนนั้นอาจจะตอบผมว่าก็เป็นแฟนบอลฝั่งตรงข้ามแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเนี่ยชอบเล่นอะไรสกปรกชอบมาทำให้แฟนบอลฝั่งตัวเองเจอความเดือดร้อนเวลาแข่งกันในสนามจริงผมก็ถามต่อแล้วทุกคนอีกฝั่งหนึ่งทุกคนที่เชียร์ฝั่งหงแดงเป็นแบบนั้นหมดเลยหรือเปล่าผมจะไม่มีคำตอบนะครับผมจะใช้เวลาและผมจะใช้วิธีการถามคำถามเป็นหลักนี่แหละครับสิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายได้กลับมาทบทวนอคติของตัวเองมากขึ้นฉะนั้นหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องโต้เถียงกับใครก็ตามและรู้ว่าอีกฝ่ายผิดแน่ๆตั้งคำถามครับให้เขาได้กลับไปคิดถึงอคติของเขาอย่าให้เขาได้มาคิดถึงคำตอบของคุณเพราะเขาจะไม่คิดถึงครับมันจะกลายเป็นการโต้เถียงที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าที่ควรนั่นเองต่อไปข้อที่3 ask how instead what ถามว่ายังไงก่อนทำไมครับโดยเฉพาะเวลาเจอปัญหานะครับในการร่วมงานกันเป็นทีมได้โปรดครับอย่าถามว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมเรื่องจะต้องเป็นแบบนี้ถ้าคุณถามแบบนั้นแนวโน้มที่สถานการณ์มันจะแย่ลงมันเกือบ100%เลยครับแต่ลองเปลี่ยนคำถามเราจะทำอย่างไรกันต่อดีเอาไงต่อมีวิธีการแก้อย่างไรบ้างการถามแบบนี้ครับจะทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการร่วมงานซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งนี้เอาไปใช้กับบริบทชีวิตส่วนตัวก็ยังได้ครับเวลาคุณผู้ฟังเจอปัญหารถติดลองเปลี่ยนแบบนี้ดูครับทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องมาเจอสถานการณ์รถติดออกจากบ้านเร็วขึ้นได้หรือเปล่านอนให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหมจะได้ไม่ง่วงตอนขับรถอ๋อจริงๆมันมีทางออกนี่นาเห็นไหมครับแค่เปลี่ยนคำถามเป็นว่าทำยังไงดีอาจจะเริ่มต้นว่าทำไมก่อนก็ได้ครับบางทีทำไมรถถึงติดแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรทำไมงานนี้ถึงเกิดข้อผิดพลาดแล้วเราจะเริ่มต้นแก้ไขงานนี้ได้อย่างไรอย่ามีทำไมโดยไม่มีอย่างไรนั่นเองครับต่อไปจะเป็นข้อที่5ครับ don't trust school record อย่าเชื่อผลการเรียนครับอย่าเพิ่งเชื่อผลการเรียนเพียงอย่างเดียวในหนังสือ Think Again ครับเขาได้พูดถึงเรื่องของคะแนนการสอบคะแนนการเรียนในโรงเรียนมันอาจจะมีประโยชน์ระดับหนึ่งครับแต่มันมีประสิทธิภาพการพยากรณ์ความสำเร็จไม่ถึง 10%โดยเฉพาะเขาบอกคนที่จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมีแนวโน้มน้อยครับที่จะประสบความสำเร็จเพราะคนที่ได้เกรดสูงๆจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมักจะไม่ค่อยกล้าท้าทายระบบมักจะเป็นผู้ตามนั่นเองแต่คนที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเกรดเลยก็ได้แต่อย่างคนที่เรียนไม่เก่งแต่รู้จักตัวเองเขาอาจจะกล้าท้าทายระบบเขาอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับกรอบความคิดเดิมๆเขาอาจจะทำสิ่งใหม่ๆกลายเป็นผู้ประกอบการที่มีผู้ตามนั่นเองมันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมบางครั้งผลการเรียนที่เราขยันขยอสร้างกันมาตั้งแต่เด็กๆมันอาจจะไร้ประโยชน์ก็ได้เมื่อคุณเจอเป้าหมายที่แทบไม่ต้องพึ่งพาสิ่งนี้เลยฉะนั้นครับเวลาจะวัดอะไรก็ตามเกรดเฉลี่ยไม่ได้บอกทุกอย่างและมันบอกไม่ได้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันวิธีคิดปรัชญาการใช้ชีวิตรูปแบบความฝันของเขาว่าคนคนนี้อยากเป็นอะไรเป้าหมายชีวิตของเขาเขามีวินัยในการใช้ชีวิตขนาดไหนวินัยความทรหดสิ่งนี้กำหนดความสำเร็จได้มากกว่าเกรดเฉลี่ยส่วนสุดท้ายนี้หนังสือ Think Again ที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับจะเป็นบทสรุปที่ผมอยากนำมาให้มนุษย์แล้วสุดท้ายเราก็จะถูกชักนำด้วยอคติได้ง่ายมากทั้งการเหยียดผิวการเหยียดเชื้อชาติการเหมารวมสิ่งนี้เรารู้กันดีว่าเป็นอคติแต่บางครั้งเมื่อเราอยู่ในสภาพอารมณ์ที่ไม่นิ่งเราจะถูกอคติเหล่านี้กดทับได้ง่ายดายมากๆฉะนั้นขอให้รู้ตัวครับคุณไม่สามารถเอาชนะอคติได้100%โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณโกรธคุณหลงมีความสุขหรือมีความทุกข์มากเกินไปแต่ขอให้รู้ตัวเท่านั้นเองและขอให้
พึงระลึกไว้เสมอว่าบางทีสิ่งที่คุณเชื่อหรือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง2ครับอคติเหมารวมอาจทำให้คุณเกลียดคนที่แม้แต่คุณยังไม่รู้จักสิ่งนั้นจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่า Echo Chamber อคติเหมารวมก็คือคนนี้จะต้องเป็นแบบนั้นคนประเทศนี้จะต้องเป็นแบบนี้คนเชื้อชาตินี้จะต้องมีนิสัยแบบนี้อะไรทำนองนั้นนะครับเพราะสุดท้ายครับเมื่อคุณสนใจแต่คนที่คิดเหมือนคุณมันจะกลายเป็น Echo Chamber Echo Chamber ก็คือลองคิดภาพห้องหนึ่งเวลาคุณตะโกนอะไรไปเสียงมันก็จะสะท้อนกลับมาแล้วเสียงนั้นก็คือเสียงที่คุณพูดออกไปนั่นเองระวังการอยู่หรือรายล้อมแต่คนที่เห็นด้วยกับคุณเพียงอย่างเดียวมันอันตรายมากครับเพราะมันจะเปรียบเสมือน Echo Chamber เลยนั่นเองนี่ก็คือบทสรุปจากหนังสือ Think Again นะครับเป็นหนังสือจิตวิทยาการคิดของมนุษย์ที่ผมชอบที่สุดเล่มหนึ่งก็ว่าได้และผมเองก็รู้สึกดีใจครับที่มีโอกาสได้นำหนังสือเล่มนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วความคิดกับมนุษย์มันบางทีมันต้องต่อสู้กันตลอดเวลาอคติความเชื่อกับความรู้ก็ต่อสู้กันตลอดเวลาและบางครั้งฝ่ายหนึ่งก็ชนะฝ่ายหนึ่งก็แพ้วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ครับขอแค่เราเท่าทันเท่านั้นเองและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนนะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับหนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้แล้วเหมาะแก่การพัฒนาตัวเองสำหรับทุกท่านครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ